ระธรรมไม่มีมองไม้ฟ้าเพียงดินยังทวินฝันไฟเข้าดงขมิ้นเมื่อใดอิ่มอกอิ่มใจเสมอสายทางคนดีใจน้อมอธิษฐานบารมีสิ่งดีที่ได้พบเจอเห็นชายผ้าเหลืองทุกวันฝันเพ้ออยากบวชจริงละเมอเข้าวัดบ้านคงเป็นบุญที่เคยเป็นทุนสร้างมารักผ้าเหลืองดังว่าปรารถนายึดมั่นอยากบวชทุกทีผ้าเหลืองผืนนี้ผูกพันอยู่ในใจทุกวันใฝ่ฝันถึงผ้าเหลืองกายวาจาใจสัญญาว่าไม่เสื่อมคลายหัวใจมุ่งหมายเดินไม่มีอะไรมากันหายคุณเคืองศรัทธาผ้าเหลืองบวชเป็นเรื่องใหญ่เราวันรอคอยเข้าโบสถ์ได้บวชเสียทีเป็นคนสุขเต็มที่ตามรอยความดีพุทธเจ้าไม่ลืมบุญคุณพ่อแม่การุณเลี้ยงเราผ้าเหลืองห่มกายคลายเศร้าพ่อเราแม่เราศรัทธาสุขใจจริงๆเป็นชายแต่หัวใจสิงพูดจริงทำจริงทุกคราทุกคืนทุกวันผ้าเหลืองพันผูกกายาโอ้น้องวาสนาพระธรรมนำพาชีวิตทีเป็นคนสุขเต็มที่ตามรอยความดีพระพุทธเจ้าไม่ลืมบุญคุณพ่อแม่การุณเลี้ยงเราผ้าเหลืองห่มกายคลายเศร้าพ่อเราแม่เราศรัทธาสุขใจจริงๆเป็นชายแต่หัวใจสิงพูดจริงทำจริงทุกคราทุกคืนทุกวันผ้าเหลืองพันผูกกายาโอ้น้องวาสนาพระธรรมนำพาชีวิต
นมมือกล่าววาจาว่าสาธุก็บรรลุอานิสงส์บุญส่งผลทุกถ้อยคำจำนันจาสาธุชนเป็นมงคลแก่ปากสุดมากมีผลแห่งการพูดจาดีวจีสนอให้ไพเราะย่อมเชิดข้าชูราศีปากจะหอมไม่เหม็นเป็นราศีได้กลิ่นดีและสะอาดทุกชาติไปขอกราบถวายความนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากราบถวายความเคารพปูจาธรรมปูจากุณพระมหาเถรานุเถระตั้นเจ้าคณะพระสังฆาธิการเบื้องต้นนั้นไวยสาตั้นพระมหาประสิทธิ์ธรรมาภินันโทเปลี่ยนเอกวัดราชเปลี่ยนธรรม8ประโยคเจ้าอาวาสวัดช้างคำอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนเจริญพรญาติโยมนักศีลนักบุญป่อขาวแม่ขาวโมเฮาเราเจ้าข้าตั้นต่างหลายตลอดจนถึงเจริญปอนตักตายพ่อแม่ศรัทธาญาติโยมที่รับชมทางภาพและรับฟังการกระจายเสียงถ่ายทอดสดผ่านคลื่นสถานีวิทยุ104.50 วัดฝ่ายหินเจียงใหม่อำนวยการโดยท่านพระครูสมโภชวิสุวัตรวรกิจโจท่านผู้อำนวยการญาติโยมศรัทธาท่านสาธุชนติรับฟังทั้งภาพและเสียงในขณะนี้และตอนเจ้าที่ผ่านมาพี่น้องศรัทธาเฮาได้ร่วมกันกินหวานตาลต้อมด้วยใจนอบน้อมยินดียิ่งแล้วพี่น้องศรัทธาสาธุชนทั้งหลายหลายท่านหลายคนนั้นบ่มีโอกาสได้มาแต่ก็มีโอกาสได้ฟังและก็ได้ชมพอยังการถ่ายทอดสดดังที่คลื่น104.50ได้แพร่ภาพสดกระจายเสียงไปก็เป็นที่ละเมาเอาใจเป็นที่ปีติยินดียิ่งเราท่านทั้งหลายก็ร่วมสาธุอนุโมทนากันพี่น้องศรัทธาสาธุชนทั้งหลายลำดับพิธีการต่อไปนั้นในภาคบ่ายยามแลงจะเริ่มตั้งแต่เวลา15 นาฬิกา35 นาที3 โมงครึ่งเติงตัน4 โมงแรงเป็นต้นไปเนอแม้ว่าญาติโยมศรัทธาที่ปิกไปแล้วแต่เจ้านี่มาสืบจะตาเสร็จซับเรียบร้อยกินข้าวน้ำจ้ำกันข้าวตอนแบบหงตาลอร่อยลดเลิศหวานจิตหวานใจปิกบ้านปิกจองแล้วไปรับสักตื่นก่อนนี่เบิร์ด1 บ่าย 2 บ่าย 3มาแหมรอบเนอญาติโยมเนอท่านใดที่อยู่ไกลก็เป็นหยังฟ้าวปิกกว่าฝนกว่าฟ้าหลายท่านหลายคนอยู่ใกล้วัดจังกำอยู่ใกล้ป่าซางละปูนตังดอยสะเก็ดตังเจียงใหม่ตังบ้านฮงหลงลีเวงหนองล่องตลอดจนถึงตังต้นพึ่งต้าลี่ตาหมู่ใกล้หมู่หิมนี่บัดต้องฟังปิกหรือว่าปิกไปแล้วก็ปิกมาแหมรอบยังค้างแหม2 รายการตัวกันค้างแหม2 รายการแรกเวลา15 นาฬิกา35 นาทีเป็นต้นไปประสงค์พิธีจะได้เมตตาเดินทางมาเป็นโต
นเมตตาในการสวดพุทธมนต์ในพิธีทักษิณานุปทานในวันนี้ซึ่งพิธีทักษิณานุปทานในวันนี้นั้นนะครับเมตตาจากครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระหลายรูปเหมือนกันทั้งในเขตอำเภอป่าซางและนอกเขตอำเภอป่าซางเพราะฉะนั้นแล้วญาติโยมสาธุชนทั้งหลายการที่จะได้กินตาลหยาดน้ำทักษิณานุปทานหรือว่าจะได้น้อมอุทิศผลบุญผลบารมีนี้ไปหายังครูบาอาจารย์พ่อแม่ผู้ให้กำเนิดบังเกิดเกล้าและผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้แก่ท่านอาจารย์พระมหาประสิทธิ์ธรรมาภินันโทอันมีครูบาอาจารย์เก่าเงาสืบเจนมาตั้งหลวงปู่ครูบาศรีนวลอดีตเจ้าวาดวัดจังกรรมครูบาอาจารย์พระมหาเถระสายปฏิบัติกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐานตลอดจนถึงครูบาอาจารย์ที่เป็นผู้มีปัญญาเฉียบแหลมเป็นผู้มีปฏิปทานน่าเลื่อมใสศรัทธายิ่งท่านอาจารย์พระมหาประสิทธิ์ธรรมาภินันโทนั้นได้เคารพกราบไหว้สักการะบูชามาโดยตลอดห้องได้ว่าท่านอาจารย์นั้นได้เดินตามแบบแผนแบบแนวย่างก้าวของการปฏิบัติตั้งแต่กรองผ้าเหลืองและตั้งแต่ได้ขึ้นมาเป็นตุ้นหลวงเจ้าวาดตลอดจนถึงเมื่อได้เข้ามาสู่การสอบบาลีได้ปรริญญา1-2จนถึงปัจจุบันปรริญญาเอกหรือปรริญญาธรรม8ประโยคท่านอาจารย์พระมหาประสิทธิ์ได้กระทำสิ่งที่เป็นมงคลกระทำสิ่งที่เป็นดีกระทำสิ่งที่จะทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาสืบไปประจักษ์ต่อหน้าสายตาของคณะสงฆ์แม้กระทั่งว่าพี่น้องศรัทธาญาติโยมเองก็มีความเลื่อมใสศรัทธาประสาทะมาโดยตลอดและญาติโยมศรัทธาที่ฟังสถานีวิทยุต่างๆต่างคนก็ต่างไข้หันหน้าค่าตาของท่านอาจารย์พระมหาประสิทธิ์รัตยังกรรมหลายท่านหลายคนก็หันแล้วก็ไข้หันแหมหลายท่านหลายคนก็หันแล้วก็พอละเนี่ยอย่าอี้ก็มีดังนั้นแม้นว่าญาติโยมศรัทธาท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายไผ่ตี้ตะเจ้านี่บ่ได้มาอาจจะมายามบ่ายยามตอนยามแรงก็มาได้เนอะพี่น้องศรัทธาที่เข้าฟังยังสถานีวิทยุผ่านคลื่น 104.50 รถไฟหินในขณะนี้ก็เจิญจนกันมาได้ในขณะเดียวกันนั้นญาติโยมศรัทธาท่านสาธุชนทั้งหลายตอนหัวค่ำตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปเจิญญาติโยมพุทธบริษัทตินจองห้องวัดป่อออกแม่ออกป่อขาวแม่ขาวปากันมาแหมยกหนึ่งแหมรอบหนึ่งรอบนี้รอบสุดท้ายเป็นบัตรเหมานี่จะเป็นรอบเหมาแล้วเนอะญาติโยมเนอะเหตุใดถึงเป็นบัตรสุดท้ายยกสุดท้ายรอบสุดท้ายเพราะบทนั้นพิธีการสุดท้ายเป็นโครงการธรรมสัญจรภาคพรรษาของคณะสงฆ์หน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลมะกอกโดยมีหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระพุทธบาทพิทักษ์เจ้านำอำเภอป่าซางวัดพระพุทธบาทตากผ้าพระอารามหลวงเป็นที่ปรึกษาและท่านอาจารย์ท่านพระครูกัลยาณปริยติกิจเจ้าคณะตำบลมะกอกวัดพระพุทธบาทตากผ้าเลขานุการเจ้านำอำเภอ
ตลอดจนถึงท่านอาจารย์พระมหาประสิทธิ์ในดำรงตำแหน่งเป็นประธานขับเคลื่อนคุณธรรมศีลธรรมเป็นประธานหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลมะกอกแห่งนี้หรือห้องกันง่ายๆสั้นๆได้ใจความว่าหน่วยอปตอปตออ่างปอปาตอเต่าหมายความว่าหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลแต่ถ้าวันอบตออ่างบอใบไม้ต่อเต่านั่นแปลว่าองค์การบริหารส่วนตำบลมาเหมือนกันอปตนั้นปกครองโดยคณะสงฆ์มีเจ้าอาวาสวัดนั้นเป็นประธานและมีที่ปรึกษาตลอดจนถึงมีผู้นำชุมชนภายในตำบลนั้นเป็นที่ปรึกษาให้คำแนะนำและคณะกรรมการดังนั้นแล้วโครงการธรรมสัญจรเคลื่อนที่สู่ประชาชนสมานฉันท์ปรองดองสมานฉันท์ศีลห้าจัดขึ้นลานบนวัดจังกรรมเริ่มตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปวันนี้เราได้รับเมตตาจากนักเทศน์ฝีปากเอกนักเทศน์ที่ระดับมีชื่อมีเสียงทั่วฟ้าเมืองไทยหูจักพระอาจารย์รูปนี้นักเทศน์ที่มีวิทยายุทธในการเทศน์ในการใจกำอู้และในการฮื้อธรรมะแก่ญาติโยมศรัทธาสาธุชนได้อย่างลึกซึ้งกินใจนามของท่านว่าท่านพระครูสิริปริยัตยานุศาสตร์หรือที่ตะกอนเฮาฮ้องและหูจักเปิ้นว่าท่านพระมหาดวงจันทร์ท่านเป็นรองเจ้าคณะอำเภอแม่แจ่มเจ้าวาดวัดพันแหวนเจียงใหม่ดังนั้นญาติโยมท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายท่านผู้ฟังที่อยู่ในสถานีวิทยุในเวลานี้ที่ฟังอยู่หรือท่านใดที่ดูจากการแพร่ภาพสดพี่น้องศรัทธาที่จะเดินทางมาในภาคค่ำยามแรงก็สามารถมาได้แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องพอฟ้าพอฝนพอพระพิรุณตำบลกันเนอะแม้ว่าฝนฟ้าจะอ่อยมาสักเล็กสักน้อยแม้ว่าจะมีลมสักเล็กสักน้อยโครงการนี้เราก็จะต้องประคองกันไปช่วยเหลือเอื้อเฟื้อกันไปทั้งหน่วยงาน3หน่วยตัวกันองค์การที่1หน่วยที่1ก็ทางสถาบันวัดหน่วยที่2ตังคฤหัสถ์ญาติโยมศรัทธาสาธุชนองค์การที่3ก็เป็นหน่วยราชการเช่นเทศบาลรพสตโรงเรียนตลอดจนถึงองค์กรภาคีต่างๆดังนั้นพี่น้องศรัทธาที่ฟังอยู่ก็เชิญมาร่วมกินยอดตาลฟังเทศน์กันได้
นักเรียนมาข้างในเลยมาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้แล้วถอดรองเท้าไว้ตรงนี้นะคณะครูกับนักเรียนมามุทิตาท่านอาจารย์เนาะถอดรองเท้าหนูก้มด้วยสวัสดีพ่อครูหรือยังพ่อครูอ้วนนี่มาถอดรองเท้าด้วยลูกถอดรองเท้าหนูนั่งเก้าอี้เลยนั่งเก้าอี้เลยถ้างั้นนั่งเก้าอี้เลยนั่งเก้าอี้หนูเข้ามาใกล้ๆหนูปัดเล็กน้อยเพราะเก้าอี้มันก็เปียกแล้วมันเป็นอันนี้ด้วยเข้ามาข้างหน้าเลยนั่งเรียงมาตั้งหน้าวันนี้คณะครูกับนักเรียนโรงเรียนวัดช้างคำได้มาถวายมุทิตาจิตแด่ท่านอาจารย์พระมหาประสิทธิ์ธรรมาภินันโทช่างภาพเดี๋ยวเราช่างภาพก่อนก็ขออนุโมทนาครับท่านอาจารย์ผอ.โรงเรียนวัดจังกำและคณะครูตลอดจนนักเรียนทุกที่น่ารักทุกคนที่ได้มีโอกาสมาร่วมอนุโมทนาในงานทำบุญอายุวัฒนมงคลของพระอาจารย์ซึ่งก็เป็นปีที่13ที่จัดมาก็ขออนุโมทนาในบุญกุศลที่ได้กระทำบำเพ็ญให้เป็นไปในการแสดงความกตัญญูในฐานะที่พระอาจารย์ได้มีส่วนร่วมในการศึกษาเล่าเรียนสั่งสอนอบรมตามโอกาสจังหวะเวลาได้ร่วมเป็นคณะกรรมการของโรงเรียนวัดช้างคำโดยดีตลอดมาวันนี้ครบรอบอายุ56ปีบุญกุศลทุกประการที่ได้กระทำบำเพ็ญให้เป็นไปโดยลำดับมาจนถึงวันนี้ก็ขออ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์มาบันดาลอภิพานประทานพรให้คณะครูและคณะนักเรียนเจริญไปด้วยสิ่งอันพึงปรารถนาทุกคนทุกท่านเจริญด้วยอายุวันนะสุขะพละปฏิภาณคุณสารกิตติสารการกุ่งรุ่งเรืองในหน้าที่การศึกษาไปด้วยทุกคนทุกท่านอภิวาทานะสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวทันติอายุวันโนสุขังพะลัง
ขออนุโมทนากับท่านผู้อำนวยการคณะครูตลอดจนถึงนักเรียนโรงเรียนวัดช้างคำได้มาน้อมถวายพุทธิตาสักการะแด่ท่านอาจารย์พระมหาประสิทธิ์ในวันนี้โดยอนุโมทนาเนอนักเรียนจะกินก๋วยเตี๋ยวก็ได้นะลูกนะจะกินก๋วยเตี๋ยวก็ได้ถ้าไม่กินก็เข้าแถวกลับโรงเรียนเข้าแถวกลับโรงเรียนบรรดาคณะสัทธาญาติโยมปอเมสัทธาเฮาเจ้าข่าตันตังหลายตีฟังในสถานีวิทยุในเวลานี้อยู่ก็ขอเจริญพรเชิญเมื่อตันตังหลายพร้อมแล้วก็ได้เดินทางมาในวัดจังกำเนอเดินทางเข้ามายังวัดช้างคำพระมหาชาติชายวัดศรีสองเมืองจังหวัดลำพูนได้เมตตาเดินทางมาถวายมุทิตาสักการะแด่ท่านอาจารย์ตั้งในวัดกับไวสานะครับ
ต็มบุตรเทวดาเพิ่นได้ยินเพิ่นก็จะมานี่ข้าเจ้าขอแทบได้ไว้สายังพระพุทธบิมปาสารูปเจ้าพระพุทธปฏิมาประธานพระเจ้าองค์หลวงองค์เก่าองค์ใหม่องค์น้อยอันทะบรรณาตั้งไว้บนวิหารหลวงวิหารน้อยวิหารพระเจ้าดันใจโรงอุโบสถพระธาตุเจ้าเจดีย์กุฏิสงฆ์องค์หลวงองค์น้อยศาลาบำเพ็ญบุญและศาลากวานตาลหน้าวัดช่างคำหรือวัดช่างคำตำบลมะกอกเขตเทศบาลตำบลมะกอกอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนไว้สาเทวดาเจ้าอันรักษาเสาอินทขินหลักเมืองเวลุคามป่าซางณวัดอินทขินหลวงพระนอนม่อนจางพระพุทธบาทตากผ้าพระอารามหลวงตลอดถึงพระเจ้าตาเขียวอันเป็นที่เคารพนอบนบบูชาของพี่น้องเมืองเวลุคามป่าซางและรักษาวัดจังกรรมจุดนจุองค์ไว้สาอดีตท่านเจ้าวาดฮอดมาถึงครูบาหลวงศรีนวลดังนี้เป็นต้นไว้สาบารมีธรรมหลวงพ่อท่านอาจารย์พระมหาประสิทธิ์ธรรมาภินันโทประเรียนธรรม8 ประโยคประธานหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลมะกอกท่านเจ้าวาดวัดจังกรรมพระภิกษุสามเณรทุกรูปไว้สาพระเถรานุเถระชุดที่2ชุดแรกตอนเจ้าสืบชะตาหลงตอนบ่ายตอนเย็น16:30 นาทีพระสงฆ์รับทักษิณานุปทานทำชุดหนึ่งและเวลา18-19 เช้าก็จะมีธรรมทูตสัญจรจะได้มาฟังเทศตรงนี้นิมนต์พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระครูสิริปริยัตยานุศาสตร์ท่านด็อกเตอร์นะครับผมรู้มากผู้ชายรู้แบบมากใจบอกว่ามาเนี่ยคุณนิพนธ์เนี่ยอาจารย์อ้วนเจ้าของรถเนี่ยรถดีหมดเลยดีทุกอย่างไม่เป็นปัญหาเจ้าว่ามาก็มาว่าเธอเนอะนอนขึ้นใจก่อนถ้าประกันต่อนี่แพงหรือเปล่าว่าจะบอกคือนอกอันนี้พร้อมนอนนี่ก่อนได้นะ
พระสงฆ์พิธีสวดพระพุทธมนต์มัตติกาปังสกุลตอนบ่ายนี้มีดังนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระพุทธบาทพิทักษ์เจ้าคณะอำเภอป่าซางเจ้าวาดวัดพระพุทธบาทตากผ้าพระอารามหลวงพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระครูไพศาลธรรมานุสิทธิ์รองเจ้าคณะอำเภอเมืองลำพูนวัดประตูป่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระครูมนูนกิจยาธรรองเจ้าคณะอำเภอแม่ทาวัดท่ากาศวัดบ้านหงหลวงเจ้าคณะตำบลมะกอกรองผู้ช่วยเจ้าวาดพระรามหลวงวัดพระพุทธบาทตากผ้าหลวงพ่อรองวัดมะกอกวัดหนองซอยพระนอนม่อนจางบ้านหวายวัดสันกำแพงวัดตีนดอยวัดดงม่านบ้านหงล้อมพระเจ้าตองวัดกอคอยวัดต้นแก้วอธิวรารามวัดห้องจ้างพญาวันวัดดงละสีวัดสันทับเตาวัดหนองเขิดหนองเกิดนะวัดสีสองเมืองวัดต้นพึ่งวัดตาจำปีวัดนครเจดีย์วัดป่ารัชดารามธรรมยุทธวัดอรัญญวาสดงป่าหวายนี่มาแล้วที่สองเมืองก็มาแล้วใจสถานป่าหกฟ้าหลวงพ่อใหญ่โชคหลวงพ่อโชคใหญ่พระบรมสุนิบนเลขารองเจ้าคณะอำเภอป่าซางวัดพระพุทธบาทตากผ้าสปุงน้อยม่วงน้อยนะครับรองเจ้าคณะอำเภอดอยลอแล้วก็ดูลุงนันวัดดอยน้อยวัดธาตุดอยน้อยวัดปะบุกวัดเมืองงาสำนักสงฆ์ใหม่ป่าฝางวัดวังสิงคำเมืองเชียงใหม่วัดเจดลินมาแล้ววัดกูงูเลือนท่าเมืองลึกบันทาห้วยการบ้านหงเป้านุ่มอำเภอแม่แจ่มนะครับเนอะประมาณ43 รูปนะครับ
นิมนต์ครูบาอาจารย์ที่สลากวานทหารเป็นนะครับเนอะลองเจ้าคณะอำเภอบันหงแล้วก็ลองตุลงบันหงด้วยเนอะบันปอบบูตรงมานเจ้าตุลุงเป็นมาละตุลุงน้อยเป็นมาหมดแรงเป็นก็ย่ำนิมนต์มาถึงมาเจ้ามาต่อคำเดียวกันนะเป็นการสองต่อสามต่ออันนั้นอย่างเขาปามอย่างเขาต้นน้อยนั่นนะเต๋อปาต้นนิวนั่นก็มาแต่เจ้าแต่งมาโดยตุลุงมือขึ้นรถเนาะแต่มาตัวลุงน้อยมาก็มามได้มาหอมแดงหอมขาวมาฝากพวกนี้ใจดำจะบอกปูตรงมาเนี่ยน้ำไหลขึ้นเนื้อนี่โอ้อยากครบอยากว่าเล่นได้หอมมันเอาไปเลยฮะลุงเอามาตัวฮั่นไอ้ยางทุกอย่างมาในรถฮั่นถ้ามันมีก็พี่เมื่อยเองลุงเอามาตัวถ้ามันมีก็เมื่อยเองผมว่าลองมาตัวนั้นนะถ้ากูเพิ่งใจกูรู้อยู่กับเมื่อวานเนี่ยเอามาตัวสักจอกเขาน้ำใจปอบปูหน่อยกับลำยองน้ำน้องมาก่อนงามโจยจะไปหูจะได้ว่าตั้งโรยเองเลยกูจะมาเนี่ยได้เอาอย่างมาฝากอันฝากโอ้โหมันเป็นร้อยไม่นอนเลยวันพูดคือนอนอยู่สิเพราะปัจจุบันที่ก็กินหางดูมันล้อมละเอาคนเป็นสาวปืนขี้ปุ่มลงแต่นะครับห้องน้ำหลังที่เหนือก็มีตุลุงวัดใหม่ประฝางตุลุงบงคนก็มาละรองเจ้าวาดวัดตรงม่านอำเภอบ้านโฮงโดยแม่เลี้ยงน้ำยองก็มาว่าหมูจะบอกโหอยู่นี่กะเจอน้ำรีมปอนองกันน้องก็น้องหนักกะมีละครูบาเควัดสะปุงน้อยบนไหลฝนบนละอิติปิโสวาเวปฏิเสวาแวดปฏิแขวดวาเวปฏิเสวามิไปถึงบุรีเมืองลีบอกอันหงลงลีกาเอาบิ๊กไปบันปะปูตรงมันเนาะไปนั่นจะมือมันแทงหมดละไหว้สาธุลุงท่านพระครูวัดหนองซอยมาที่ศาลากวานดานเหมือนนะครับเนอะเชิญค่ะพี่น้องศรัทธาวัดตรงม่านเราตรงม่านนี่มีนักบ้านโฮงเบียงเป่าแล้วไม่ลำปางและที่อื่นๆนะครับเนอะเมื่อพระเจ้าพระสงฆ์พร้อมเราจะได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยไหว้พระสมทานเบญจศีลพระสงฆ์ทั้งนั้นสวดพระพุทธมนต์มาติกาปังสกุลจบอาจจะได้โอกาสเวนทานและถึงทอดผ้าได้ถวายปัจจัยรับพรตุบิเคนำแผ่เมตตาก็เป็นอันเสร็จพิธีภาครับทักษิณานุปทานไปก่อนนะครับ
ศรัทธามาโดยพระคุณเจ้าต้องลงนะก็เจอเนอะทางเหนือศาลากว้านดานมีโรงทานก๋วยเตี๋ยวเกาเหลาน้ำเยอะน้ำน้อยน้ำคลุกคลิกเจอเนอะเจอศรัทธาวัดตรงม่านศรัทธาวัดหนองซอยศรัทธาวัดใหม่ประฝางวัดต่างๆทั้งโชเฟอร์และผู้ติดตามได้ชิมก๋วยเตี๋ยวโดยก็เดี๋ยวมาถึงวันจังกรรมว่ามีอย่างกินเนอะเชิญนะครับเนอะเอามันคุบาวัดป่าไม้แดงเนาะเอาสุดที่ขึ้นแผ่นเขาจะขอย้อนแข่งจานโอ้ยาวไว้สาเอ๋วมืนเนี่ยป้าเตื้องเนาะวันนี้เป็นกาวดานบุญวันปู่หม้อดูหลายที่ดิเดินสายเนาะวันพุธวันพุธโดยสุเทพดูคิวเลยตู้เจ้าดิตู้เจ้ายังมีคิวอีดิแต่วันเป็นตับ4-5ก็นักเลยตู้เจ้าดิวันบันแกนสมปราบรอพระเจ้าตู้เจ้าเลยมืนเนี่ยมีคิวเตื้อปัจจุบันวันตะวันนี่วันเยาว์คนน่ะมันเขาว่าโควิดมันต้องหามันต้องมีโอ้โควิดมีกันที่ส่งเมืองตุนพึ่งตัวกันนะพี่สิส่งเมืองนะเดี๋ยวเราขอรับวัดป่าแม่แดงทำป่าแม่แดงมันใส่สีบุญยืนไอ้เนี่ยกันสีบุญยืนก็ป่าแม่แดงมีสีเมืองก็สีส่งเมืองตุนพึ่งเนี่ยวัดทุลุงวินัยนี่นะเขาพอแล้วนะเดี๋ยวก่อนเขาด่าเขานี่มันดีหมดอ่ะมันดีก็คูนิวิทนิวิทวิริยะคูณนั่งยิงจืดยิดกันก็ว่านี่ก็จืดมนต้นมาแรงนี่กับ4 โมงลูกนี่ลูกอยู่สิบุรีนี่หว่ารักษาการแต่งผู้ลูกมาเขามันต้นไม้ละท้ายแล้วเนาะท้ายแต่ปีปลายแล้วฟังคนโอ้เขาตกติดตามโดยหลวงพ่อท่านพระคุณนิวิทย์วิริยะคุณเจ้าคณะตำบลเมืองง่าเจ้าวาดวัดป่าไม้แดงรักษาการแทนเจ้าวาดวัดศรีบุญยืนตำบลเมืองง่าอำเภอเมืองลำพูนก็ได้เดินทางมาถึงแล้วนะครับก็ยังหูตอนนั้นเลย วางแผนวันมาบัดมาเสียหาย
แต่นสัตพันธ์จะได้ของนานหมดเลยวัยสาวัดต่างๆนะครับเนอะตุบิเก่งสิทธิยอดกตัญญูวันห้องจ้างปัญญาวันพระบรัตสุนิพนธ์เลขานุการรองอำเภอผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพระพุทธบาทตากผ้าพระรามหลวงทั้งพระทั้งเนรวันเฮาก็เอาผ้ามาคลุมโต๊ะเคียงแล้วก็กอบใส่เก้าอี้ให้เรียบร้อยนะครับเนอะตอนเจ้านิมนต์พระมหาเถระผู้ใหญ่เชียงใหม่ลำพูนมาเจริญพระพุทธมนต์สืบชะตาท่านอาจารย์ครบ56 ปีตอนบ่ายนี่ประมาณ43 รูปรับทักษิณานุปทานสวดพระพุทธมนต์มัตติกาปังสุกูลประมาณ43 รูปก็กำลังเดินทางมานะครับเนอะใบสาเนอตุบิเล็กรองเจ้าวาดวัดประบุกได้เดินทางมาถึงแล้วใบสาต่อไปท่านอาจารย์พระมหาประสิทธิ์นะครับธรรมาภินันโทอยู่ตรงไหนใบสามาที่ศาลากวนตาลพระเจ้าประสงค์บนจะถวายของขวัญมุทิตาสักการะชื่นชมยินดีที่ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านอุปสรรคบางครั้งตุเจ้าก็มีเหตุการณ์ต่างๆศรัทธาก็มีนะมันเป็นโลกธรรม8มีสุขมีทุกข์มีนินทาสรรเสริญเล่าขวัญศรัทธาเล่าขวัญตุเจ้าเล่าขวัญศรัทธามันถึงไปตามรูปตามแบบแต่เราจะไปละศีลธรรมกรรมฐานตุเจ้าเพิ่งก็อดเอาว่าง่าวจังเตอ
ว่าเสอะจังเขาคะแนนว่าเฮาศีลธรรมบันเชิงทุเจ้า227ถึงจะเป็นคนธรรมดาก็ต้องอดว่ากูเป็นทุเจ้าศีลกูนักละมึงก่อน227มึงเป็นคนบ้านกินข้าวเป็นสาวข้าบนศีล5ยำได้ก็ต้องอดเอาถึงจากุลตุลุงตุอุ้ยพระเดชพระคุณครูบาอาจารย์ที่บนอดจนถึงมรณภาพคำผ้าเหลืองนี่บนอดแน่นะอดต่อกรรมสะปะสะปันนะนี่คือกำลังใจท่านอาจารย์พระมประสิทธิ์วัตุนามาอดเอาเนอะอดเอานะมครูเขาก็อดกันนะอดเอาดิกไว้สาเนอะท่านอุบาลองบรรดาไกษาท่านพระครูมนูนกิจจาธรรองเจ้าคณะอำเภอแม่ทาวัดทากาศแม่ทาน้ำทาก็ไหลขึ้นเหนือน้ำลี้ก็ไหลขึ้นเหนือวันนั้นน้ำทานองก็เป็นที่ม่วนแต่แห้งไปละนิมนต์หลวงพ่อรองเจ้าวัดวัดทากาศนะครับทุตนทุองค์นะครับเนอะโชเฟอร์และผู้ติดตามวัดต่างๆหิวก็ไปจิมเกาเหลาก๋วยเตี๋ยวได้นะครับเนอะพระเจ้าหน้าที่เมื่อครูบาอาจารย์นั่งก็ถวายเพื่อนนะครับพอเพื่อนนั่งย้ายไปย้ายมาก็ขอเพื่อนนั่งเป็นที่เพื่อนก็จะถวายคำเดียวจะง่ายนะครับเนอะ
กำลังเตียวเข้ามาสลากวานตาลท่านพระครูธรรมรงค์ธีรพิทักษ์ตุบิอามเลขานุการรองเจ้าคณะอำเภอเมธาวัดสี่มงคลหรือเพิ่นห้องกันว่าวัดถาเมืองลึกนิมนต์เนอะแล้วก็มามุทิตาเรียบร้อยโอ้ครูบาวัดป่าราชดารามมาแล้วเนอะวัดป่าราชดารามเป็นวัดธรรมยุทธที่สองของเมืองเวรุคามปานสางหนึ่งคือวัดหนองดูสองวัดป่าราชดารามไวยสารนะครับเนอะท่านพระมหาอาทิตย์โยปรริยนธรรม6 ประโยคอดีตเลขานุการเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ตะปูนแม่ฮ่องสอนธรรมยุทธอดีตผู้ช่วยเจ้าวาดบุญโดยได้มาเป็นตุหลวงวัดป่าราชดารามม่วนติดตามด้วยครูบาบ้านโฮงเนอะท่านพระครูปริยัติรังสรรค์ครูบาเจ้าวาดวัดบ้านโฮงหลวงและตุปีออกชื่อปัญญาวพระภูพราชชัยนรินทร์วัดดงละสีนะครับเนอะและวัดต่างๆไว้สาจุตนจุองค์ไว้สาพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระครูสัทธาพิมลรองเจ้าคณะอำเภอปานสางทุลุงหลงวัดกอกได้เดินทางมาแล้วไว้สาจุตนจุองค์เนอะเจ้าครูบาอาจารย์จะมุทิตาสักการะชื่นชมยินดีการอุ่นใจวัตถุบิอามมัตอันหอมันสักลำน้อยนะกายแล้วตุลุงตั้งตรงมานก็นี่ว่าจะเอาหอมแดงหอมขาวมาลืมไปว่าฝนตกว่ามันยุ่มไปหมดนิมนต์นะครับเนอะศรัทธาที่มาโดยครูบาอาจารย์โชเฟอร์หิวก็ไปจิ้มก๋วยเตี๋ยวได้เนอะก๋วยเตี๋ยวน้ำใสวันนี้คณะสงฆ์ที่ได้รับนิมนต์มาเป็นสงฆ์พิธีรับทักษิณานุปทานกินตาลไปหาป่อเบิ้ลพ่ออุ้ยแม่อุ้ยอันเป็นโยมป่อโยมแม่ท่านอาจารย์พระมหาประสิทธิ์นอนเนื้อเชื้อเมืองคนละปูนคนบ้านต้นเพิงเมืองง่าเหนือเมืองละปูนและมาเป็นอันเดวสิโยมของครูบาวัดบัญญูท่านพระครูวรธรรมาภิรมย์ครูบาเมืองอินมรธรรมโมที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลเวียงยองครูบาวัดสลีเมืองยูจนสอบปรริญญาธรรมได้โดยดำจนมาอยู่เป็นศิษย์ของครูบาหลวงศรีนวลอุปถัมภ์บำรุงตุลุงจนสอบปรริญญาธรรม8 ประโยคได้และจะสอบปรริญญาธรรม9 ประโยคก็ได้แถมอย่างแค่เอื้อมดังนั้นพ่อแม่ศรัทธาสาธุชนศรัทธาจังกรรมมีศรัทธาบ้านที่น้อยพระบาทบ้านบ่อเห็นบ้านบ่อมุนนนเนอะได้เดินทางมาร่วมกินร่วมทานร่วมกินร่วมทาน
วัสดีครับกาสถาหาตีนังให้กันเนอะไปฟังไปเถอะแต่เจ้าสืบชะตาคนก็เต็มนี่คนหลายมาเจ้าคนหลายมาขายคนน้อยมาแรงเป็นลอมพอมแพมก็ไม่ว่ากันนะเจ้าคนหลายโอ้ยท่านพระครูเจ้าคณะตำบลบันเลินจะถึงเดียวนอเจ้าติดปุ่นติดอันอำเภออันยังก็วันนั้นท่านพระครูรัตนศิริวัฒน์หรือท่านอาจารย์อนุพันธ์หรือตุปีเอเจ้าคณะตำบลบ้านเรือนยองเอาว่าเจ้าคณะตำบลบ้านเรือนตุเจ้าหลงวัดต้นแก้วอธิวรารามได้เดินทางมาถึงแล้วไว้สาต่อไปวัดต่างๆที่จะถวายของขวัญมุทิตาชื่นชมยินดีเฮือขวัญและกำลังใจแก่ท่านอาจารย์พระมาประสิทธิ์ธรรมาภินันโทวันนี้เบิ้ลแจกหนังสือเนอะท่านมหาที่เบิ้ลวางแผนเก่งดูคนออกบอกคนได้ใช้คนเป็นเบิ้ลออกสถานีวิทยุต่างๆนะเบิ้ลก็บันทึกไว้แล้วเอากรรมนำมาลงในสมุดเป็นหลักฐานไปเทศไหนไปดังใดไปตานเตียนไปจังหวัดภาคเหนือปีนี้ไปหั่นปีนี้ไปนี่ออกขึ้นต่างๆขึ้นดอยสุเทพปองวัดไฟหินสีขาวป้องนะท่านก็บันทึกแล้วเอามาลงกันครูบาอาจารย์ทั้งหลายใครเงี้ยใครทำก่อนบันทึกไว้เนอะถ้าเปิ้นตายไปก็กรรมเทศกรรมสอนมันก็อยู่ในหนังสือนะมันตายไปโดยแหละอมหายคายอยู่จำมันเนอะไม่ลำยองถ้าอมนะมันหายถ้ามันคายนี่มันอยู่คายคือเขาระบายใช่ไหมเนาะตุลุงน้อยวัดดงมานก็เหมือนกันเนอะตุลุงก็จะรักต่องแต่เมขอถวายการต้อนรับพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระพุทธบาทพิทักษ์เจ้าคณะอำเภอปานซางรูปที่7เจ้าวาดวัดพระพุทธบาทตากผ้าพารามหลวงติดตามโดยท่านพระครูกัญญาณปริยติกิจหรือพระมหาอำนาจกัญญาโนเนาะเจ้าคณะตำบลกอกผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพระพุทธบาทตากผ้าเลขานุการเจ้าคณะเบอร์โรท่านมหาบัญกินหลายตำแหน่งนี่เป็นลำยองหลายตำแหน่งนี้ก็หลายซองนะโต๊ะตะกี้ไปหางดุงนะพอกำนันก็เป็นนะแล้วก็เป็นปุจจานแทนมันดกในหลายซองนี่นะครับเนอะท่านอาจารย์ก่อนแรงวันก่อนแรงตุ้ยซิกตึมได้เนอะมันมีเตียวใช้นี้นะเนาะบนนุ่งใดกับพันเลิงกับบนซิกขาบาเพดบาโอ้นุ่งเตียวก็ไม่ได้นุ่งสลุงนี่ได้อยู่โอนยังครูโอนนั่นนำยองว่าโอนงามเนาะโอนยังปอครูเนี่ยมันโอนน่ารักเจอเนอะได้กินหวานตานมนนะครับเนอะตอนบ่ายนี้ได้รับเมตตาจากพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณอาจารย์เมตตามาเป็นประธานสงฆ์ตอนเจ้าก็ได้นิมนต์พระครูก็ได้มาหับท่านเจ้าพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมเสนาบดีรองเจ้าคณะภาค7
วัดพระบรมธาตุเจ้าดอยสุเทพเป็นประธานวางศิลาฤกษ์แปลงวิพระธาตุเจ้าเจดีย์ดอยสุเทพจำลองวัดปู่ฮ้ออำเภอหางดงถ้าเจ้าก็ครูบาอุ่นวัดหงโงครูบาวัดวนารามน้ำบ่อหลงครูบาวัดสลีเมืองโยครูบาเจ้าคณะอำเภอสันทรายวัดขะแตนหลงครูบาวัดกู่เต่าเมืองเชียงใหม่ครูบาวัดดอยแต่ครูบาสันสลีสันทรายครูบาอุ่นปันรองอำเภอบันหุงวัดตรงม่านแล้วก็ครูบาไก่ลาดพุทธสถานอุโบสถดอนตองอาจารย์พระครูสมุวิสุวัตรผอ.วัดฝายหินพระธาตุจอมพอเนาะไปพิมพ์หนังสือพิษเนี่ยจอมพอก็พอพึ่งไปใส่พอพานก็จอมพ่อไปกันแสดงว่าเขาพิมพ์ถูกพิษหมดอย่างแควนว่าเฮาหุดจักว่าจอมพ่อนี่อยู่อำเภอเวียงป่าเป่าพุ่นเนอะแล้วก็หลวงพ่อรองวัดสะพุงโลงเอามาแล้วครูบาบุญมาพระครูใหม่วัดกอข่อยเอาเปิ้นสั่งพระเจ้าโดนโลงเนอะแล้วพ่อหน้าพระเจ้าก็เหมือนครูบาบุญมาบุญบารมีเจ้าคุณจังหวัดว่าคุโอนครูบามันมีบุญเนอะวะสร้างพระเจ้าโลงเปิ้นว่าเราวัดใดพระพุทธปฏิมาประธานเหมือนตุลุงนะวัดนั้นตุหลวงอายุยืนวะลอยปลายก็เนินท่านมาลังสันคือท่านพระครูวีระบุญญาคมหรือท่านครูบาบุญมาวัดกอคอยเมืองดอกปูนตำบลหนองน้ำเนาะถ้าจำผิดนะไวยสาเนอพระเจ้าประสงค์บางตุนบางก็มาคนเดียวกำสังฆทานมาช่วงนี้วัดจังกำพระน้อยกับขันหลายเนี่ยมีตัวเดียวนะครับมีรูปเดียวคนไทยว่ามีรูปเดียวคนเมืองว่ามีตนเดียวยองว่ามีตัวเดียวนี่นะถ้าเป็นไทยใหญ่ว่าเจ้าฉางมีก้อเหลียวคือหนึ่งปาปัญหาบุญเจ้ามีกี่ตนบุญเจ้านี่คือรองเจ้าวาดถ้าเจ้าฉลาดนี่เป็นตุลงเจ้าฉลาดหนึ่งป้าบุญเจ้าบุญช้างสองป้าเจ้าฉังป้าหนึ่งอีกนะว่าปีนี้โควิดเนี่ยก็ไปปีหน้าเนาะเจ้าโควิดหมดนี่หมดนะครับเนอะท่านครูบาวัดกอข่อยเนี่ยตอนได้เป็นพระเจ้าตัวลงนั้นพร้อมย้อมไปหน่อยเอาแบ่งแล้วกินแล้วโอนมันลมมาทุดเอาถึงปิติปิโชวาเวปฏิเชวาแวดปฏิแขวดวาเวปฏิเชวามีไปทั้งบรรดาลกตัวพี่อามก็เกิงน้ำมันเป่ามันอย่างบ้านเฮาอีกเนาะไวสาเนอหลวงพ่อท่านพระครูสาธุกิจจานันท์รองเจ้าคณะอำเภอดอยหล่อเจ้าวาดวัดพระธาตุดอยน้อยติดตามเลยตุลุงนันยองเนี่ยตุลุงยองมาเจ้าเอาฟังเนอะมืดคืนดอยสุเทพว่ามืดไฟหินว่ามืดปืนสีขาวว่าหัวเท่าโทมัดเก็บกอบเอาตึ้มโทแต่แหลงงานเอาโทไปก็ตัวคูย่ำโทหน้าไม้หอมหูไม่เนาะไวสาอุบาวัดดอยน้อยกับท่านอาจารย์สนั่นได้เดินทางมาร่วมนะครับเนอะขอบคุณจุดโดนจุองถึงสองฝั่งปิงกันนะครับเดือนกันยาวันพุกนี่วันเกิดทุเจ้านักเนอะวันที่สองวันเกิดพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมเสนาบดีผู้ควรจะขึ้นไปสะเดาะเคราะห์วันที่7ท่านพระครูอาทรวิสุทธิคุณวัดหนองตองวันที่8ท่านพระครูวัดธาตุคำวันที่12พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณอาจารย์ด็อกเตอร์เจ้าคณะอำเภอดอยสะเก็ดวัดพระธาตุดอยสะเก็ดพระรามหลวง
วันที่21วันเกิดหลวงปู่ทองท่านหลวงปู่บรรละสังขารไปก็96ติ่มวันที่23หลวงปู่ล่าหลวงปู่ล่าทำละสังขารก็100ไปเต้าหลวงปู่ครูบาพระพุทธบาทตากผ้าตะวาเป็นวันเกิดครูบาถ้ามีชีวิตก็122ตัวปีนะครับเนอะเบิ่นเสียงไปเบิ่นเสียวกันครูบาล่าตาติบก็เกิด22 กันยา 2441พระพุทธบาทตากผ้าเขาก็30 สิงหา 2441ติดตามโดยประเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระครูไพศาลธรรมานุศิษย์เจ้ารองเจ้าคณะอำเภอเมืองดอกบูนวันตูป่าบ้านประตูป่าแล้วก็ตำบลตูป่านี่ดอกบ้านนั้นเป็นชุมชนยองเนอะยองตูป่ามีตะวันตกเจียงเหนือเมืองดอกบูนนะครับไวยสานิมนต์มาตั้งในเป็นนะครับพระผู้ใหญ่คือนั่งบนอาสงเนอะมีพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณอาจารย์เป็นประธานบางตนบางองค์บางก็ใส่แมสเท้าก็ใจกันนึกกึดถึงเราครูบาบรรทาการว่าโอ้พระครูนี่สายตายาวเนาะลงรถอันมาจำมันอยู่ว่าโอ้เดี๋ยวก่อนนี่ครูบาเนี่ยหอยการนี่กะเนาะครูบาหอยการเนาะโอ้เป็นน้องปนนั้นหอมหรอเขาจำหมดครูบาวันหอยการไวยสาเนอท่านพระครูเอาจุดโดนจุองไหลมาไปกำเนอะท่านพระครูศิริสุตาภิรัตน์เจ้าวาดวัดห้วยการอำเภอบ้านหกทหารวัดสุตตะนี่ท่านมหาองค์นั้นบนในปท3ทศิรินะปท4ปริยัติทศิริเนี่ยปท5แต่สีขึ้นไปนี่ปท6 7 8 9 10บุญนะขึ้นไปตามขั้นตามตอนเนอะนะบอกก็ดูปีเคบัญชปุกน้อยไปเห็นหมายเอานะขี้ข้านวะเขาไปขี้ข้านอย่างนี้เนาะเห็นไปกันจำคำครูบาพระพุทธบาทตากผ้าเป็นว่าตอนต้นสู้ทนทุกข์จะได้สุขเมื่อตอนปลายตอนต้นสู้สบายจะได้ร้ายเมื่อปลายมือว่าดูปีเคไปให้หนุ่มน้อยก็หา30 ปลายเนาะถึงใดดูเนอนี่เป็นพระมหาเคมันปึงเด็กนิมนต์ครับเดี๋ยวจะเริ่มนะครับเนอไว้สาครูบาอาจารย์นิมนต์หลวงพ่อรองบรรทาแล้วก็หลวงพ่อไว้สาคอยไวยสาพระมหาเถระผู้ใหญ่อันเป็นรองอำเภอนิมนต์คำเนิ่นจานกุบาวันหอยการทนเท่าทนแก่ทนเอาบุญโสรองดอยหลอดรองบันทารองอำเภอเมืองหนองปูนใบสาเนอตุลุงไวยสาครูบาวัดพระหกฟ้าเนื้อนำพระครูมานั่งตัวเพะต่างลุ่มนี่เป็นว่าเบิ้มแก่เถอะวะเป็นหนุ่มน้อยอยู่นี่หรอ
อันกับเจ้าลายตาเวทงอนเป็นพิธีกรนี่จะกระถาสหัสเนโตเนเต่าปันตาเหมือนตามขนัดเหมือนตาโกยเนี่ยก็เวทงอนนิมนต์ครับมนต์ท่านพูขึ้นเลยตึงมีไผ่ครับคณะสงฆ์เชียงใหม่เราปูนนั่นนี่บัดนี้เป็นเวลาสมัยการอันควรเจ้าหน้าที่จุดเทียนชนวนตั้งมั่นไหว้สาท่านอาจารย์พระมหาประสิทธิ์ธรรมาภินันโทประเรียนธรรม8 ประโยคท่านเจ้าวาดวัดจังกำประธานหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลมะกอกเจ้าวาดวัดจังกำในเมตตาขึ้นจุดธูปเทียนพ่อแม่ศรัทธาปนมมือเนอท่านอาจารย์พระมหาประสิทธิ์จุดเทียนเล่มที่1บูชาพระธรรมแห่งพระพุทธเจ้าเทียนเล่มที่2บูชาพระวินัยแห่งพระพุทธเจ้าธูป3 ดอกบูชาพระบริสุทธิคุณพระปัญญาคุณพระมหากรุณาธิคุณแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าใจดีคือพระพุทธใจบริสุทธิ์คือพระธรรมใจงามคือพระสงฆ์พระพุทธช่วยนำพระธรรมช่วยแต่งพระสงฆ์ช่วยแจ้งตัวเราคือแหล่งทำแต่ความดีและท่านจะลงไปจุดเครื่องทองน้อยธูป1 ดอกเทียน1 เล่มบอกแก่บูรพระมหากษัตริย์กติญาธิราชเจ้าพระราชวงศ์จามติวีมังลายเชียงใหม่กาวีระตลอดถึงอดีตเจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะตำบลเจ้าวาดวัดจังกำอันมีครูบาเจ้าสินวลตลอดถึงโยมพ่อโยมแม่พระอุปัชฌายะกรรมวาจาของท่านอาจารย์โดยในฐานะเป็นศิษย์ยอดกตัญญูแล้วจะกลับมานั่งที่อ่านส่งรับรองในซุ้มชะตาออกไปบัดนี้เราจะไหว้ยังพระโบสถ์พระบาทพระธาตุพระธรรมพระบรมสารีริกธาตุพระเกศาธาตุพระทันตธาตุพระทักขิณโมลีธาตุพระอุรังคธาตุพระอรหันตธาตุพระอดิธาตุพุทธปิมปาสารูปเจ้าเก่าใหม่ใหญ่น้อยอันทปนาตั้งไว้บนวิหารหลวงวิหารน้อยวิหารพระเจ้าตันใจโรงอุโบสถพระธาตุเจ้าเจดีย์ขตึกหอธรรมและศาลากวานตาลหน้าวัดจังกำอันเป็นฐานนันตรวิเศษณบัดนี้กราบ1 กราบ2 กราบ3เจิญพระแม่สดาได้กล่าวกำปุจจาไว้พระตามแบบเบ้าโบราณล้านนาละปูนเวลุขามประสางพร้อมกันณบัดนี้อิมินาสังการเลนาพุทธังปูเชมิอิมินาสังการเลนะธัมมังปูเชมิอิมินาสังการเลนะสังฆังปูเชมิอะระหังสัมมา
สัมพุทโธภควาพุทธังภวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิตั้งใจสมาทานรับศีลเป็นวาระที่สองจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อต่อไปมะยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณัฏฐายาติสระเนนัสสหาปัญจศีลานิยาจามาตุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณัฏฐายาติสระเนนัสสหาปัญจศีลานิยาจามาตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณัฏฐายาติสระเนนัสสหาปัญจศีลานิยาจามานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอตินนาตานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอตินนาตานาเวรมณีสิกขาปะทัง
สัมมาติยามิกาเมสุมิชาจาราเวรมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิกาเมสุมิชาจาราเวรมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิมุสาวาตาเวรมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิมุสาวาตาเวรมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิสุราเมรยมัจจะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิสุราเมรยมัจจะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิอิมานิปัญจสิกขาปตานิสีเลนะสุขติยันติสีเลนะโภคสัมปตาสีเลนะนิพุติยันติตัสมาสีลังวิโสทะเยสาธุสาธุสาธุนิมนต์ท่านครูบาในวังเนอะท่านพระครูวิเศษศิลาภรณ์เจ้าคณะตำบลป่าแดดวัดวังสิงคำเมืองเชียงใหม่นั่งบนนี่เป็นรูปที่เก่าไว้สาพระสังฆเจ้าทุกรูปอันมีพระเดชพระคุณหลวงพ่ออาจารย์ประธานสงฆ์ในนำพระเจ้าประสงค์สวดพระพุทธมนต์มัทธิกาปังสกุลณบัดนี้เจ้านะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกุศลธรรมะกุศลธรรมปยากตาธรรมสุขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมทุกขายเวทนายสัมปยุตทุกขมสุขายทานายสัมปยุตตาธรรมวิปากธรรมวิปากธรรมเนววิปากนาวิปากธรรมธรรมาอุปาทินุปาทานิยธรรมานุปาทินุปาทานิยธรรมานุปาทินยะธรรมะสังกิเลตาสังกิเลสิกาธรรมะสังกิเลตาสังกิเลสิกาธรรมะสังกิเลตาสังกิเลสิกาธรรมะตักกะสะเวจาระธรรมะอวิตักกะเวจารมตาธรรมะวิตักกะเวจาระปิติสาคตาธรรมสุขสาคตาธรรมอุเบกขาสาคตาธรรมตัพพะธรรมภาวนายปะหะธรรมเนวัฏสะเนนะนะภาวนายปะหะตัพพะธรรมทัสสะเนนะปะหะตัพพะเหตุกะธรรมภาวะตาภาเหตุกาธรรมเนวัฏสะเนนะนะภาวนายปะหะเหตุกาธรรมจยคามิโนธรรมปัจจยคามิโนธรรมเนวัจยโนนาปัจจยคามิโนธรรมเสกาธรรมเสกาธรรมเนวเสกานาเสกาธรรมปริตาธรรมมหาคตาธรรมปามะธรรมปริตารมนาธรรมมหาคตารมนาธรรมปามนาลมนาธรรมอินาธรรมมัจฉิมาธรรมปานิตามิจตานิยตาธรรมสัมมาตานิยต
มาอนิยตาธรรมามะคารัมมานาธรรมามะคาเหตุกะธรรมามะคาติปติโนธรรมาอุปันนาธรรมานุปันนาธรรมาอุปาทิโนธรรมาติตาธรรมาอนาคาตาธรรมาปัจจุปันนาธรรมาติตาลัมมานาธรรมาอนาคาตาลัมมานาธรรมาปัจจุปันนาลัมมานาธรรมาตาธรรมาปะอิตาธรรมาจตาปะอิตาธรรมาจตาลัมมานาธรรมาปะอิตาลัมมานาธรรมาจตาปะอิตานาธรรมสันนิทัสสนะสัมปติกาธรรมานิทัสสนะสัมปติกาธรรมานิทัสสนะปฏิกาธรรมาเหตุปัจจโยอารัมมณปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโยสัมมนันตรปัจจโยสังฆาตปัจจโยอันมัญญปัจจโยนิสัยปัจจโยปานิสัยปัจจโยปุเรชาตปัจจโยปัจจชาตปัจจโยอาเสวนาปัจจโยกัมมปัจจโยวิปากรรมปัจจโยอาหารปัจจโยอินทรียปัจจโยชานะปัจจโยมัคคะปัจจโยสัมปยุตตปัจจโยวิปยุตตปัจจโยอติปัจจโยนาติปัจจโยวิคตปัจจโยอวิคตปัจจโยตุปิเกบุษยงตั้งไปก่อนเดี๋ยวให้สุมาขวัดทานโอกาสเป็นทานถึงจะนิมนต์ท่านอาจารย์มาทอดผ้าเฉพาะบนอ่านทรงใหญ่เท่านั้นนะครับเนอะเจิญพระแม่สัทธาปนมมือตั้งจิตนึกใส่ตั้งใจให้ดีบารมีธรรมจงบังเกิดร่วมกับท่านอาจารย์พระมหาประสิทธิ์อาหังวันตามิสัพพะวัตถุทานังสัพพะโตสังขมันธรรมเมพันเตสาธุองค์การสร้างขันเดชสัมปัญญงเครื่องควรทานทั้งหลายหลากพร้อมตุกพังนานาบัดนี้สมณะศรัทธาท่านอาจารย์พระมหาประสิทธิ์ธรรมามินันโทปเรียนธรรม8ประโยคประธานหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลมะกอกเจ้าอารามาธิปติวัดยังกำเป็นเป็นประธานอันเทวชิกโยมเจ้าอยู่ตนอยู่วระองค์หนแห่งห้องไปนอกมหามูลสัทธาข้าเจ้าดังหลายตลอดเถิงศิษยานุศิษย์ไก่ก็มาเป็นประธานได้ตกแต่งแบ่งพร้อมน้อมนำมายังดุภาบุภาละจาดวงดอกเขาดอกไม้และลำเทียนนามสุกันโทตกะอัมพิโลตกาเพื่อว่าจะมาขอสู่มายังสัพพะวัตถุทานาเจ้าทั้งหลายเฮือกายเป็นนาทิวิบังโกอาโหสิกรรมอย่าได้เป็นนิวรณธรรมกรรมอันแก่นกล้าอันห้ามทับหนทางจากสู่จันฟ้าและนิพพานเจ้านั้นจุงจักมีการยัตวนเลวจิตวนเลมโนตัวเลสันติจาอาสันติจาปมาตะโตสังปยุปนะโตสังสัพพังโตสังขมันตุโนสุลนันโตบนโตเทวะสังขโยไวสาเทวดาเจ้าหมื่นโลกจักรวาลอันมีเทวดาเจ้าหักษาพระบรมธาตุเจ้าหริบุญใจวัดหลวงเวียงละโปนเป็นเป็นประธานทักกินาหนใจเทวดาน้อยใหญ่อันหักษาเจ้าอินทขินนักเมืองเวลุคามประสางวัดอินทขินหลวงหักษาประนอนม่อนยางพระพุทธบาทตักพาพระอารามหลวงและหักษา
วัดจังกำตัดดีนีมาเป็นเก่าเป็นประธานเนื่องในงานทำบุญอายุวัฒนะมงคลภาคเจ้าตอนบ่ายตอนแรงตักทินานุปทานดังกล่าวอนิจจาวัฏสังขาราอันว่าสังขารธรรมนี่นานเลยสั่งมาบ่มันบ่เตียงรู้ความเงี่ยงไปมารู้ชราเท่าแก่บ่เว้นแว่แก่คนใดจาติภัยมันละนาดธรรมชาติเป็นโอกาสเกิดกับตนบุตรหนึ่งก็ได้บุตรหนึ่งก็เกิดบ่มีสิ่งพาเฉิดสังสักอันเตว่ารูปธรรมนามธรรมนี้นาเตียนยอมรู้หลักการปินแผ่แต่อดีตาปัจจุบันสืบติดกันมาบอกขาดนักปราชญ์เจ้ากล่าวไว้ว่าสัพเพสัตตาพระหูจนาเลยมวลหมู่เกิดมาเป็นกู้ปละโลเกมัดังมัตกาเดพัมเป็นดังบุรพมหากษัตราธิราชเจ้าพระราชวงศ์จามเทวีเมืองละปูนพระราชวงศ์มังลายกาวิละเจียงใหม่ละปูนล้านนาตลอดถึงบุรพาจารย์อันมีเจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะตำบลเจ้าอาวาสอันมีท่านครูบาเจ้าสีนวลเป็นตนเป็นประธานบุรพาชนอันมีป่ออุ้ยโมนแม่อุ้ยบัวแก้วทิพมณีอันเป็นโยมป่อโยมแม่ของท่านอาจารย์พระมหาประสิทธิ์บ้านตนเบิงสี่สองเมืองตลอดถึงพระอุปชากรรมวาจาอาจารย์วัดแก่วัดเลขวัดล่ามวัดไวยาวัดจกรวัดและศรัทธาบุบีมคุณดังลายได้ถึงแก่สวรรคตพิลาไลที่วงคตมรณภาพถึงแก่กรรมไปบุญกินบุญทานในกระทำบำเพ็ญในบ่ายวันนี้ไปรอดไปถึงตันแก่เขาเจ้าเหล่านั้นไปรอดเมื่อเจ้าเป็นดั่งเขาง่ายไปหอดเมื่อควายเป็นดั่งแผ่นเสื้อแผ่นผ้ารอดเมื่อลูนปูนลาเป็นเขาติบน้ำดิบสิบประการหือใดเสวยหือใดฉันหือใดบริโภคพ้นจากตียากภาคจากตีพันถึงพระนิพพานเป็นที่แล้วบุญกินบุญทานมาอภิบาลปกห่มรักษาดูแลท่านอาจารย์พระมหาประสิทธิ์ธรรมาภินันโทปรริญญาธรรม8 ประโยคก็ขอสอบประโยคไกลใดเร็วๆนี้ตลอดเถิงแป้ผีไปบนแป้คนไปลุ่มปากใส่ข้ากุลน้อมนาปากใส่ข้าข้ายอมมือว่ากล่าวแก่พระภิกษุสามเณรเขาเจ้าเหล่านั้นสิโลลาบขับไว้เป็นที่หักใครแก่คนและเทวดาพระอินทร์หันก็ชื่นชมพระพรหมหันก็เมตตาเทวดาหันก็คุ้มครองส่วนศรัทธาข้าเจ้าทั้งหลายเอาตนตัวกำอยู่ดูแลวรพุทธศาสนาฮิก็ปันมาหาก็ปันใดดูตั้งกินดูตั้งไว้ดูตั้งใดเตตานันจุงจักมีนิจจังวัฏนิพพานังสุขังวัฏนิพพานังสารังวัฏนิพพานาปัจจโยโหตุโนนิจจังตุบิเกเกียมพาไวสาหลวงพ่อท่านอาจารย์พระมหาประสิทธิ์ธรรมาวินันโทประธานจัดงานทำบุญอายุวัฒนะ56ต่อกุลพระเจ้าเนอะวันนี้ออกแล้วก็โหยออกตะกาวันพูกกันเนาะนี่88หมดแล้ววันนี้เขามันเป็น9339ท่านอาจารย์ได้เมตตาทอดผ้าไตรบังสุกุลที่ครูบาอาจารย์อันมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณอาจารย์เป็นหนึ่งรองเจ้าคณะอำเภอป่าซางรองโดยรองเมืองหลบปูนรองเมธา
และเจ้าคณะตำบลรองตำบลเจ้าวาดเชียงใหม่ลำพูนชุดใหญ่นี้ก่อนนะครับแล้วก็พร้อมละไหว้สาพระเดชคุณหลวงพ่อเมตตาพิจารณาบอกทั้งหลายไหว้เนออนิจจวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโนอุปจิตวานิโรจันติเตสังอุปสัมโมสุโขอนิจจวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโนอุปจิตวานิโรจันติเตสังอุปสัมโมสุโขอนิจจวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโนอุปจิตวานิโรจันติเตสังอุปสัมโมสุโขเจ้าหน้าที่ม้วนพับผู้สายโยงเข้าที่ตุบิเคเจ้าอาวาสวัดสะบุงน้อยตั้งโคดานเรียบร้อยเสียบปัจจัยสวยดอกมีดอกบุญก็ใส่ตัวเนื้อสวยดอกมาใส่บอกคนเฒ่าเป็นตั้งอกตั้งใจแปลงศรัทธาตีนดอยผาบาทศรัทธาบ่ามุนศรัทธาบันบ่อหินเจ้ามาเต็มนี่เป็น400-500บุญหมดแต่วันนี้คนเฒ่าบอกโอ้โหตุยวันหลงมาเนื้อยือมอยวะไม่ลำยองมอยยองว่ามอยนี่คืออิดอ่อนคนไทยวันเหนื่อยคนเมืองโอ้ยกูขี้ค้านกูไปเลยยองมันว่ามอยไม่หลงจะมาบึดก่อนมาฟังฉันด็อกเตอร์เทศว่าท่านพระครูศิริปริยัตยานุศาสตร์ด็อกเตอร์รองเจ้าคณะอำเภอแม่แจ่มหรือเมืองแจ่มเจ้าวาดวัดพันแหวนเมืองเชียงใหม่จะมาแสดงธรรมเนอะเชิญพี่น้องประสางมานั้นหลายเอาจะนิมนต์อาจารย์พระมาบักสิทธิ์แต่ผู้เดียวได้ประเคนตั้งแต่ประเดชพระคุณหลวงพ่อใหญ่จนถึงปลายบนนากรรมเนอะอมรช่างภาพก็เอาโคกินโคดานใส่ให้เกินรอสักกรรมเดียวตุบิเคกับเนนก็กำลังดูปัจจัยที่จะถวายครูบาอาจารย์นะครับเนอะเบิ่มหัวเสียเวลาช่างเหมาะมอนไม่บอกวันหรือท่านมหาประสิทธิ์ได้กล่าวขอบคุณพระเจ้าประสงค์ก่อนและเสียดายมหาเจ้าเสียได้เข้าประเคนและประเดชคุณหลวงพ่ออำเภอจะได้กล่าวสโมเห็นหน่อยก็ขอถวายความเคารพหลวงพ่อท่านพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระพุทธบาทพิทักษ์แม่ครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกตนที่เจริญด้วยอายุพรรษาเสมอพรรษาและพรรษาน้อยก็เก้ากับผมในหน้าที่นี้วันนี้ในนามของเจ้าอาวาสในนามของเจ้าของวันอายุวัฒนมงคลในนามของประธานหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลมะกอกก็กราบขอบพระคุณในเมตตาบารมีธรรมทุกรูปทุกตนที่มาปั่นจุกไว้ใจมาเป็นผู้บุญญาเขตฮับทักษิณาอุทิศหาอดีตเจ้าอาวาสอดีตบุรพชนอดีตพ่ออดีตแม่และก็เทพบุตรเทวดารักษายังวัดวาอาวาสที่นี่13 ปีกำลังจะผ่านไปที่ทำบุญส่วนนี้ก็ถือว่าได้ทำตามภาระหน้าที่ครูบาอาจารย์ที่มีชีวิตอยู่ขอเคารพนับถือครูบาอาจารย์ที่ได้แก่มรณภาพไปก็ทักษิณานุปทานกิจอันเป็นกิจที่จะพึงกระทำได้ในนามของประธานหน่วยอบรมประชาชนก็ทำภาระธุระหน้าที่ในส่วนแห่งการเผยแผ่ธรรมตั้งสถานีวิทยุปัจจุบันนี้ก็มีสถานีวิทยุอยู่ในเครือข่ายอยู่14 สถานีใช้เวลาภาคกลางวันภาคเช้าตี 5 ถึง 6 โมงพ่องเมื่อคืนก็6 โมงเช้า6 โมงแรงถึงประมาณ4 ทุ่มพ่องโดยประมาณส่วนมากจะอยู่ที่วัดลิงสัญญาณก็ถามว่าเหนื่อยก็มันก็เหนื่อยทุกอย่างแต่ว่าทำแล้วม่วนอกม่วนใจเราต้องเข้าไปหาเจ้าบ้านถึงบ้านถึงจอง
ยิ่งปัจจุบันปีหน้านี่ก็ปีต่อไปก็วิทยุดิจิตอลมันก็จะต้องอยู่ในมือถือของทุกคนเพราะฉะนั้นเราถือว่าเปิดเมื่อใดก็พระมหาประสิทธิ์พิมพ์หนังสือแต่ละปีก็เอาความรู้ความสามารถที่ครูบาอาจารย์เปิ้นฤทธานาเก็บเกี่ยวครูบาอาจารย์ที่ออกรายการก็เก็บเอาของเปิ้นมาพอบันทึกเอาไว้แล้วก็เอามาก้อนใกล้เก็บเอามาไม่ใช่ของเข้ากับผมโดยตรงแต่ของครูบาอาจารย์ที่เปิ้นมีโอกาสได้พิมพ์13 ปีก็13 เรื่องก็คงจะทำไปเรื่อยๆปีหนึ่งก็เป็นแสนเหมือนกันพิมพ์หนังสือก็ไม่ได้เอาเงินที่ไหนเก็บหอมรอมริบเอาไว้อย่างอื่นมันหายอย่างครูบอกอ้อนว่าอมแล้วหายคายแล้วก็อยู่เพราะฉะนั้นก็ทำไปเท่าที่ภูมิปัญญาจะพึงมีได้อาศัยอันยังต่ออันยังมากมายของครูบาอาจารย์ทุกรูปที่เพิ่นได้ออกวิทยุครูบาวัดวังสิงห์คำเพิ่นก็จังว่าหันว่านี่ก็เก็บของเพิ่นมาพ้องเองอ่ะถือว่าได้ทำแล้วสบายใจโดยเฉพาะจะเก็บเอาของพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระศรีสินสุนทรวาทีถือว่าตัวเองนี้ได้เป็นปรริญญา7รูปที่3ของตำบลของจังหวัดลำพูนเนาะต่อจากครูบาอาจารย์ทุกตนหนังสือ2506หนังสือ2507ของพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระศรีสินสุนทรวาทีก็ยังมีอยู่นะเอาไว้บนหัวนอนทุกครั้งว่าสักวันหนึ่งเอาก็จะต้องเป็นยาอี้พ่องนี่นะกึดไว้เป็นบันไดไต่ไปสู่จุดประสงค์ก่อนถึงวันนี้ก็พยายามให้มันได้ปรริญญาเก้าจะเอาเป็นปฏิการะกับคณะสงฆ์ของเราเพราะว่าเมืองลำพูนก็เจน้อยหน้าแต่ว่าต้องห้องเพลงไอ้ก๊อดไปเรื่อยๆนะต้องมีสักวันไว้ก่อนนะสอบแล้วปุ๊บตกละ 70% ไว้ก่อนตกแล้วได้ทีหลังมันสบายเพราะว่าการแข่งขันมันสูงปัจจุบันวันนี้ก็ถือว่าทำเท่าที่ทำได้วันนี้และทุกๆปีวันที่31 สิงหาก็ทำสิ่งต่างๆเหล่านี้คือเป็นที่ปรากฏลูกศิษย์ลูกหากัลยาณมิตรแฟนครับคลิปซีเนาะเปิดก็มากันแต่เจ้าส่วนมากก็จะมากันแทบทุกอำเภอในจังหวัดลำพูนและเชียงใหม่เปิดฝังวิทยุล่าสุดกตวาก็ยิงไปทางปุ่นปักตางแม่สวยโมเดิร์นแห่งสถานีเป็นสถานีที่14ฉะนั้นครูบาอาจารย์ทุกรูปมีข่าวสารงานบุญก็เมตตาก็จะให้เมตตาประชาสัมพันธ์ก็ได้ถึงบัดนิมนต์ก็สามารถฝากใบดีกามาช่วยประชาสัมพันธ์ได้ที่มันบ่ผิดบ่เพี้ยนด้วยระบบระเบียบอันใดฉะนั้นในนามของเจ้าอาวาสในนามของผู้ใต้บังคับบัญชาของครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกตนขอกราบขอบพระคุณในเมตตาบารมีธรรมสิ่งใดที่บ่ได้ต้อนรับหรือต้อนรับโดยขาดตกบกพร่องก็ต้องกราบขอบพระคุณไว้ณที่นี้บาอาจารย์ก็ขอให้เป็นที่ห่มโพห่มไทรของลูกศิษย์ลูกหาและเป็นที่เคารพนับถือของเก้ากับผมในโอกาสต่อไปในที่สุดนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณในเมตตาครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกตนไว้แต่นี้ครับผมท่านอาจารย์พระมหาประสิทธิ์ได้กล่าวคำขอบคุณพระเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการและญาติโยมไปที่เรียบร้อยงานนี้เป็นงานวันเกิดของท่านอาจารย์มหาประสิทธิ์ยกคือท่านประเคนได้ผู้เดียวนะครับเนอะนิมนต์นะครับนิมนต์ประเคนตั้งแต่พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณอาจารย์เป็นหนึ่งจนถึงสุดท้ายมันนะครับช่างภาพก็บันทึกเบิ้ลตาลเล็กๆน้อยๆน้ำพึ่งน้ำใหญ่เนอะกูโอนถามมาท่านมาฉันยังผอมบัดยอมบัดอ้วนบัดทุยเป็นลงไปไข่เต็มยังเขากินน้ำพึ่งถึงวันบะคุยวะเขาตุยเขาโกดะตุยลำก็กินได้เดี๋ยวบักเคนตำบลนี้ก็คงมีหลวงพ่อวัดพระพุทธบาทตากผ้าครูบาวัดกอกครูบาวัดศรีบุญยืนครูบาวัดพระธาตุดอยน้อยครูบาวัดตูป่าครูบาวัดปะหกฟ้าครูบาวัดทากาศครูบาวัดหอยการ
และครูบาในวังเนอะคือวัดวังสิงคำวันนั้นเบิกก็ทำบุญอายุวันที่22พระอ้วนก็ได้ไปช่วยเปิดก็ถัดไปก็จุตนจุองเนอะเปิ่นบอกว่าตุเคเป็นตัวแทนตุนาเนอะประเคนทั้งหลังวะประเคนนบุญเป็นตุปิเคคือมันปันแล้วนะครับเนอะประเคนเสร็จแล้วก็พระเดชพระคุณเจ้าคุณอาจารย์ก็จะเมตตากล่าวสมโภชนียกถาให้มอกงามนี่คือกำลังใจแก่พระที่บนพระพุทธดีปฏิบัติชอบออกรายการดึง14รายการลิงก์ไปหากันก็เป็นที่มนอกมนใจนะครับเนอะหลังจากยังใหม่ก็ออกเข้า16ของวัดเจ็ดลินมาโดยตลอดก็พกฟังพ้องหวนก็พกฟังตุลุงนันยองก็ฟังหันฟังนี่มาเจ้านะครับเนอะเป็นที่ม่วนบัดนี้ท่านอาจารย์พระมหาประสิทธิ์ธรรมาภินันโทและตุปิเคสิทธิยอดกตัญญูได้ประเคนเรียบร้อยนิมนต์อาจารย์นั่งที่เดิมช้างเหยียบนาพญาเหยียบบ้านพระมหาเถระผู้ใหญ่เหยียบวัดช้างคำเจริญรุ่งเรืองไว้สาพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณอาจารย์ในเมตตาอุ้ยน้อยนะครับพวกเราปนมมือเงียบนะครับครับขอโอกาสหลวงพ่อครูบาอาจารย์ทุกรูปในวัดทิลานุทิละนะครับท่านมหาประสิทธิ์ธรรมาภินันโทในวันนี้ได้ทำบุญอายุตั้งแต่พักเจ้ามาแล้วก็พักบ่ายต่อยอดด้วยกลางคืนเลยก็ขออนุโมทนากับท่านพระมหาประสิทธิ์ที่ได้เจริญอายุมาถึง56 ปีแล้วก็คิดว่าก็จะอยู่เป็นกำลังในการเผยแผ่ในทางพุทธศาสนาช่วยเหลือเจ้าบ้านช่วยเหลือสังคม ดำรงไว้ซึ่งหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยคืออยู่ไปเมินนี่ก็เป็นที่รับรู้กันโดยทั่วไปท่านมหาประสิทธิ์ก็มีความตั้งใจอย่างสูงอย่างยิ่งยวดในการเผยแผ่ก็มีศรัทธาญาติโยมได้ติดตามในรายการธรรมะของเพิ่นหลายๆที่หลายๆสถานีก็ถือว่าได้ช่วยเป็นกำลังของศาสนาอย่างดีพร้อมกับทีมงานแห่งหลายรูปหลายตนหลายวัดหลายว่าที่ได้ทำนะโดยเฉพาะงานที่ประจำก็เป็นประธานโดยอบรมประชาชนประจำตำบลมะกอกแล้วก็ทำงานนอกพื้นที่นะออกอากาศด้วยนะไปหลายที่หลายแห่งอันนี้ก็ถือเป็นความเสียสละนะอย่างยิ่งใหญ่และในนามของพระสงฆ์ที่มาในวันนี้ก็ขออนุโมทนากับท่านพระมหาประสิทธิ์ธรรมาภินันโทพร้อมด้วยคณะศรัทธาญาติโยมทุกท่านทุกคนด้วยพร้อมนั้นก็ขออำนวยพรให้ท่านได้มีอายุมั่นยืนยาวมีสุขภาพแข็งแรงและก็เป็นกำลังขับเคลื่อนในการเผยแผ่ธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าไปเมินอยู่มีอายุเมินด้วยต่อไปก็ขอได้ตั้งใจครับก่อนยะถาวาริวหาปูราปาริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตดินังเปตานังอุปกปติอิจิตังบริตังตุมังกิปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยะถามณิโชติรโสยะถาวันจันตุสัมภโรโควินาสตุมาเตอัมภวันตวันตรายโยสุขิเตกายุโกอัมภวสัพเพติโยวิวันจันตุสัมภโรโควินาสตุมาเตอัมภวันตวันตรายโยสุข
เตกายุโกภวสัมภิยติโยวิวันจันตุสัมภโรโควินาสตุมาเตภวันตวันตรายโยสุขิเตกายุโกภวะอภิวันทันตสิเลสเนจังวันทาปัจจายโนจตารโรธรรมวันทันติอายุวันโนสุขังอาลังอายัญจะโคทากินาทินาสังฆามิสุปฏิยันติตาทิยกราตังหิตายาสัทธานาโสอุปกรรมปฏิโสยาติธรรมโมจะยังนิทานสิโตเบตานปุชาจักตาอุลาลาบาลัญจพิงโคนมโนปทินังตุมเหหิปุญญังปสุตังอนัปปกันติปวตุสัพพมังคลังรังคันตุสัมปเทวตาสัมปพุทธานุภาเวนัสสัทธาสุจิยมภวันตุเตยมภวันตุสัมปมังคลังรังคันตุสัมปเทวตาสัมปธัมมานุภาเวนัสสัทธาสุจิยมภวันตุเตยมภวันตุสัมปมังคลังรังคันตุสัมปเทวตาสัมปสังฆานุภาเวนัสสัทธาสุทิภาวันตุเตสาธุสาธุสาธุทุกท่านอยู่ในการสงบกำเนิดตอนเจ้าไม่ได้ทำเวลากระจันจิตเอาทานกินทานให้มันครบองค์สามเอาได้ทานรักษาศีลเจริญจิตภาวนากราบเรียนเตือนทุกท่านมือขวาซ้อนมือซ้ายลำงับหับปากเจริญจิตภาวนาพร้อมกับท่านอาจารย์พระมหาประสิทธิ์ณบัดนี้เงียบนะครับพอควรแก่เวลาประนมมือขึ้นพระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านเจ้าคุณพระสุพรหมญาณเถระครูบาเจ้าพรหมจักโกอดีตท่านเจ้าวาดวัดพระพุทธบาทตากผ้าบาลามหลวงเคยปารภว่าภาวนาน้อยเน้นหมอกไก่คุมกินน้ำย่างกระดิ่งหูงูแลบลิ้นก็ได้บุญละไว้สาธุบิเคนำอิตังยังกินจีจะบับเมืองละปูนภาษาณบัดนี้เจ้าหิตังตานากัมมังเนปานาปัญจโยโหตุโนเนจังหิตังศีลากัมมังเนปานาปัญจโยนิจังหิตังภาวนาเนปานาปัญจโยโหตุโนนิจังยังกินเจโกสาลังกัมมังการตัมปังสัมเปหิการตังปุญญังโนอนุโมสุนันโตมพนโตเยเตวาอาสามิงธาเนอาทิการตาทิคายุกาสันทาหนโตจันตาโสเขอาตานังปาริหารันโตเต
ตาโรโสเคตาโหนโตตุคาปาโมจจันโตสัมเพญาตากาโสเคตาโหนโตปาโมจจันโตสัมเพอาญาตากาโสเคตาโหนโตปาโมจจันโตสัมเพปิสาจะสัมเพยัคขาสัมเพเปตาจะโสเคตาโหนโตตุขาปาโมจจันโตสัมเปนาคันตาโหนโตตุขาปาโมจจันโตสัพเปเตวาโสเคตาโหนโตปาโมจจันโตสัมเปอาจาริโยปัญจญามโหนโตตุขาปาโมจจันโตสัมปะสัมปติโยสามิชันตุโวเขาจะวันตาน้อยพระมหาเถระมัชฌิมเถระอนุเถระสามเณรทุกรูปทั้งอรัญญวาสีวัดป่าคามวาสีวัดบ้านอันมีพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณอาจารย์เป็นต้นเป็นประธานวันตามีพันเตสัพพังอาภังทังคามาทะเมพันเตมัญญังกตังปุญญังสามินานุโมติตะปังสามินางกตังปุญญังตาตะปังสาธุสาธุอนุโมทามิสัพพมังคลานิภวันตุเตสาธุสาธุสาธุขโยมวัดต่างๆมาหัวกินขวดานนะครับเนอะในนามท่านอาจารย์พระมหาประสิทธิ์ธรรมาภินันโดเจ้าวาดสถาตินดอยพระบาทประมุนบ่อหินและสถาข้าเจ้าทั้งหลายไว้สาธุบาอาจารย์ทุกตนทุกองค์ที่ได้เมตตาผ่านนี้มาสวดพระพุทธมนต์รับทักษิณานุปทานเป็นที่เรียบร้อยขโยมวัดต่างๆเนอะได้โอกินกอดานจะปิกกอดชิมอันนั้นเนอะก๋วยเตี๋ยวเกาเหลาก็ได้เมื่อคืนตั้งแต่18 นาฬิกามอบพุทุบิเคบันสบุงน้อยประชาสัมพันธ์ธรรมทูตสัญจรต่อไปนะครับเนอะโชเฟอร์กวนก็เข้ามาโดยไม่ไหนโชเฟอร์วัดต่างๆขอบคุณเนอะนะลำยองสถาบันตรงมานปะปูบันหงบันนาจะไปกินข้าวโตยเมื่อเตอวันนะครับไว้สาพ่อครูบาอาจารย์จุตนจุองค์นะครับเนอะได้เดินทางเมตตามาเป็นทรงพิธีไว้สาธุปิเกอุตตรขอโมทนากับพระครูอ้วนในโอกาสบัดนี้กราบถวายความเคารพขอบคุณครูบาอาจารย์พระสงฆ์ทั้ง40 กว่ารูปที่ได้เมตตาเป็นพระสงฆ์พิธีสวดพุทธมนต์มาติกาในตอนแรงวันนี้อันมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพุทธบาทพิทักษ์เจ้าคณะอำเภอป่าซางวัดพระพุทธบาทตากผ้าพระอารามหลวงเป็นประธานสงฆ์ในวันนี้ขออนุโมทนากับญาติโยมศรัทธาสาธุชนพระเมตศรัทธาทุกท่านในโอกาสบัดนี้ตยญาติโยมสาธุชนที่ฟังรายการวิทยุรายการสดอยู่ในเวลานี้แจ้งให้ทราบว่ารายการต่อไปเริ่มเคลื่อนตั้งแต่เวลา6 โมงค่ำหลังจากกินข้าวน้ำจำข้าวแรงเป็นที่เรียบร้อย18 นาฬิกาโชเฟอร์ครูอ้วนเนอร์คนขับรถปอครูอ้วนมาเก็บสังโชเฟอร์วังสิงคำโชเฟอร์คนขับรถในวังผู้ติดตามมาเอาสังเนอร์เอาผ้าไตรแจ้งกับญาติโยมศรัทธาที่ห้าฟังยังวิทยุอยู่ในเวลานี้ขอเจริญพรเรียนเชิญญาติโยมศรัทธาสาธุชนทุกท่านมาฟังเทศน์
ห่วมกินยอตานกันในโครงการธรรมสัญจรภาคพรรษาที่วัดจังกำโดยวันนี้มีตั้งส่วนงานเทศบาลตำบลมะกอกตลอดจนถึงรพสตหงเฮียนและพี่น้องศรัทธากำนันป้อนหลวงบ้านตึง10 หมู่บ้านในตำบลตลอดจนถึงญาติโยมศรัทธาสาธุชนทุกหมู่บ้านในตำบลมะกอกและญาติโยมศรัทธาใกล้เคียงที่จะมาร่วมในโครงการธรรมสัญจรวันนี้เราได้อาราธนาท่านอาจารย์ท่านพระครูสิริปริยัตยานุศาสตร์ด็อกเตอร์รองเจ้าคณะอำเภอแม่แจ่มเจ้าวาดวัดหันแหวนจังหวัดเชียงใหม่ได้เมตตามาเป็นองค์เทศในค่ำวันนี้เพราะนั้นแล้วพี่น้องศรัทธาบ้านเฮาเนอร์พี่น้องศรัทธาบ้านเฮาในฐานะเจ้าภาพการจัดงานโครงการจะได้มาต้อนรับแขกท่านผู้มีเกียรติในตำบลและต่างตำบลต่างบ้านตยเพราะนั้นแล้ววันนี้ก็จะมีหงตาลภาคค่ำยำแรงมาเลี้ยงญาติโยมศรัทธาสาธุชนตยขออนุโมทนากับพี่น้องศรัทธาญาติโยมที่ตั้งใจจะมาร่วมในโครงการตลอดวันนี้ตั้งแต่ตอนเช้า10 โมงเป็นต้นไปเขาได้สืบหุราจาตาภาคบ่ายยามแรงมาเขาได้ทักษิณาอุทิศแด่ครูบาอาจารย์ไปเป็นที่เรียบร้อยตลอดจนถึงภาคค่ำวันนี้เราก็จะได้ฟังเทศในโครงการธรรมสัญจรเพราะนั้นแล้วหงตาลน้ำดื่มของพระประพันธ์ตุปีแดงม่งน้อยอยู่จนถึงธรรมสัญจรนะครับขออนุโมทนาโดยวันนี้ยาวจนธรรมสัญจรจนสิ้นวันนี้มีท่านพระประพันธ์ท่านพระจันตรีแล้วก็สามเณรตลอดจนถึงลูกศิษย์ลูกหามาร่วมถวายน้ำปณะตั้งหงตาลเนอญาติโยมศรัทธาเต้นในแฮมตุ้งลงมาได้ขับรถมากันก็เตี๋ยวกันแล้วก็เตี๋ยวไม่ลดพี่ละกัน
ษาขอบพระคุณหลวงพ่อน้ำพระครูวิศิศิลาพรวันนี้ครูบาอาจารย์ในวังสิงคำป่าแดดวาเจ้าหน้าตำบลป่าแดดวัดวังสิงคำได้เมตตามาในวันนี้จะได้เดินทางปิกขอกราบไหว้สาขอบพระคุณนะครับญาติโยมศรัทธาสาธุชนบ้านเฮาเดอร์พ่อแม่พี่น้องศรัทธาญาติโยมไผตีจะมาอารมณ์ในโครงการธรรมสัญจรคำวันนี้พี่น้องศรัทธาไผตีอยากกินข้าวก็มีก๋วยเตี๋ยวเนอะตั้งหน้าก็มีตั้งในวัดก็มีตั้งหน้าวัดก็มีในวัดก็มีไผตีอยากกินข้าวก็ไปกินได้ที่มีก๋วยเตี๋ยวโฮงทานก๋วยเตี๋ยวแล้วก็บึดคำก็จะมีโฮงทานอาหารการกินของว่าต่างๆนานามาลมทำบุญตยแล้วก็วันนี้หลังจากกินหลังจากได้กินก๋วยเตี๋ยวข้าวน้ำยำแรงเรียบร้อยก็ขอกมาตีนาปลำพำเปงเนอน้ำดื่มหวานเจี๊ยบของตุปีแดงกับตุปีจันทรีวัดม่วงน้อยก็ยังต้อนรับเลงตลอดทั้งคืนวันนี้ไพมาธรรมสัญจรก็จะได้เนอวันนี้นาชากาแฟโรงทานตุปีแดงม่วงน้อยกับพระอาจารย์จันทรีอัคปัญโยได้มาจอยกันรวมถวายมุทิตาสักการะเพราะนั้นแล้วญาติโยมศรัทธาสาธุชนทุกท่านตีฟังอยู่ทางวิทยุไผตีจะเมตตาเดินทางมาก็มาได้เนอญาติโยมเนอใจว่าเฉพาะในตำบลกอกอย่างเดียวใจว่าเฉพาะละปูนป่าซางเปิดหือกับญาติโยมต่างบ้านต่างจองหอเฮิรนได้มาฟังเทศมาฟังน้ำฟังธรรมรวมโครงการธรรมสัญจรกันโดยเพราะนั้นแล้วญาติโยมสาธุชนพ่อแม่ศรัทธาทุกท่านได้ยินได้ฟังอยู่แล้วพี่น้องศรัทธาบ้านเฮาในตำบลเฮาก็ตามอันนี้ตั้งปอกำนันอุดมคำปัญโยก็จะได้นำปลงบ้านแต่ละหมู่บ้านนำศรัทธาญาติโยมถึง10 หมู่บ้านในตำบลเฮามายอกินยอตาลถวายตุนกันเตดตั้งหน้า2 ตุนเป็นตุนกันเตดเนอญาติโยมเนอไผตีจะให้หอมก็มาให้หอมอนุโมทนากันได้นะครับนิมนต์พระเนนวัดจังกำทุกรูปนะครับและพระเนนที่มาช่วยงานแต่มาช่วยกันเคลียร์สถานที่ข้างในเนอมาเคลียร์มาจัดสถานที่ตั้งในแล้วก็จะได้ตั้งเก้าอี้เคลียร์เตรียมเก้าอี้แหมรอบหนึ่งนะครับเนอนิมนต์ผู้ช่วยงานทุกรูปและญาติโยมศรัทธาบั่นเฮากุผู้กุคนจอยกันเนอจะได้เคลียร์ของมุทิตาและจัดสถานที่แหมใหม่นะครับ
แสนไกลล้ำพระธรรมไม่มีมองไม้ฟ้าเพียงดินยังทวินฝันไฟเข้าดงขมิ้นเมื่อใดอิ่มอกอิ่มใจเสมอสายทางคนดีใจน้อมอธิษฐานบารมีสิ่งดีที่ได้พบเจอเห็นชายผ้าเหลืองทุกวันฝันเพ้ออยากบวชจริงละเมอเข้าวัดบ้านคงเป็นบุญที่เคยเป็นทุนสร้างมารักผ้าเหลืองดังว่าปรารถนายึดมันอยากบวชทุกทีผ้าเหลืองผืนนี้ผูกพันอยู่ในใจทุกวันไฟฝันถึงผ้าเหลืองกายวาจาใจสัญญาว่าไม่เสื่อมคลายหัวใจมุ่งหมายเดินไม่มีอะไรมากันหายคุณเคืองศรัทธาผ้าเหลืองบวชเป็นเรื่องใหญ่เราวันรอคอยเข้าโบสถ์ได้บวชเสียทีเป็นคนสุขเต็มที่ตามรอยความดีพุทธเจ้าไม่ลืมบุญคุณพ่อแม่การุณเลี้ยงเราผ้าเหลืองห่มกายคลายเศร้าพ่อเราแม่เราศรัทธาสุขใจจริงๆเป็นชายแต่หัวใจสิงพูดจริงทำจริงทุกคราทุกคืนทุกวันผ้าเหลืองพันผูกกายาโอ้น้องวาสนาพระธรรมนำพาชีวิตได้บวชเสียทีเป็นคนสุขเต็มที่ตามรอยความดีพระพุทธเจ้าไม่ลืมบุญคุณพ่อแม่การุณเลี้ยงเราผ้าเหลืองห่มกายคลายเศร้าพ่อเราแม่เราศรัทธาสุขใจจริงๆเป็นชายแต่หัวใจสิงพูดจริงทำจริงทุกคราทุกคืนทุกวันผ้าเหลืองพันผูกกายาโอ้น้องวาสนาพระธรรมนำพา